รถ Fortuner คันหนึ่งลากกระบะพ่วงที่ต่อขึ้นมาเองห้อยอยู่ท้ายและบนพ่วงคันนั้นไม่ได้บรรทุกอิฐไม่ได้บรรทุกปูนแต่บรรทุกคน34ชีวิตนั่งเบียดกันจนแทบไม่มีที่ขยับวิ่งอยู่บนถนนหลวงที่รถบรรทุกในนิคมอุตสาหกรรมวิ่งกันขวักไขว่กลางอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองคนขับเป็นชายชาวจีนวัย30กว่าคนบนพ่วงติดแรงงานเมียนมาทั้งชายทั้งหญิงชาวบ้านที่ขับรถตามหลังเห็นเข้าถึงกับขนลุกรีบโทรแจ้งตำรวจพอตำรวจเรียกจอดตรวจปุ๊บเรื่องมันดันหักมุมตรงที่ว่าเอกสารของแรงงานทั้ง34คนเนี่ยถูกต้องครบถ้วนทุกใบไม่ผิดสักคนแล้วตกลงใครผิดและผิดแค่ไหนตรงนี้แหละครับคือปมที่ผมอยากชวนคุณผู้ชมมาดูกันวันนี้เอาเรื่องราวก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่19สิงหาคมที่ผ่านมาทาง Daily News และเพจข่าวหลายเพจรายงานตรงกันว่ามีชาวบ้านโทรแจ้งเข้ามาที่โรงพักบ้านค่ายว่าเจอรถลักษณะแปลกๆวิ่งอยู่บนถนนหมายเลข3143มุ่งหน้าไปทางแยกคลองช้างตายลักษณะรถคือรถเก๋งอเนกประสงค์คันเดียวแต่ท้ายรถดันต่อพ่วงกระบะใหญ่ๆออกมาและบนพ่วงมีคนนั่งเต็มไปหมดชาวบ้านบอกเลยว่าขับแล้วหวาดเสียวกีดขวางการจราจรช่วงที่รถเยอะๆเนี่ยยิ่งน่ากลัวเพราะถ้าเบรกกระทันหันขึ้นมาหรือรถเสียหลักแค่แวบเดียวคนเป็น10เป็นร้อยอาจซวยไปด้วยกันหมดทางฝั่งของตัวพันตำรวจเอกปราโมช คงคาไลผู้กำกับโรงพักบ้านค่ายก็สั่งลุยเลยพร้อมด้วยสารวัตรจราจรพันตำรวจโทเสน่ห์และชุดจราจรของโรงพักปรากฏว่าตำรวจจราจรที่ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเส้นทางนั้นพอดีเห็นรถคันที่ชาวบ้านแจ้งวิ่งมาเข้าตาจังๆเลยโบกให้จอดเข้าไปดูใกล้ๆคนขับคือชายชาวจีนอายุ30ปีเศษส่วนด้านหลังบนพ่วงเนี่ยนับหัวได้34คนทั้งชายและหญิงนั่งเบียดกันเต็มพื้นที่ไม่มีเบาะไม่มีเข็มขัดไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแค่ขอบกระบะที่ต่อขึ้นมาเองตรวจสภาพรถแล้วชัดเจนครับว่าพ่วงคันนี้ไม่ใช่ของที่ออกมาจากโรงงานเป็นของที่ต่อเติมขึ้นมาเพื่อบรรทุกแล้วเอามาใช้ผิดจากประเภทที่กฎหมายกำหนดตำรวจเลยกันรถไว้ตรวจพร้อมกับไล่ดูเอกสารทั้งคนขับและแรงงานทุกคนแล้วนี่แหละคือจุดที่ผมว่าคุณผู้ชมต้องเหงี่ยหูฟังดีๆเพราะพอตรวจเอกสารเสร็จผลออกมาว่าแรงงานเมียนมาทั้ง34คนมีบัตรประจำตัวมีเอกสารการทำงานถูกต้องครบถ้วนทุกใบไม่มีใครผิดกฎหมายเข้าเมืองไม่มีใครทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่มีการดำเนินคดีกับแรงงานแม้แต่คนเดียวทั้งหมดเป็นคนงานของกลุ่มคนจีนที่เข้ามารับเหมางานก่อสร้างโรงงานแห่งหนึ่งในตำบลหนองละลอกอำเภอเดียวกันวันนั้นกำลังนั่งพ่วงไปเข้าไซต์งานส่วนคนขับชาวจีนโดนแจ้ง2ข้อหาคือลากจูงรถโดยไม่ได้รับอนุญาตกับใช้รถผิดประเภทค่าปรับข้อหาละ 5,000 บาทรวมเป็น 10,000 บาทจบคือต้องเข้าใจก่อนว่าเลขนี้มันมีที่มาที่ต้องคุยกันหน่อยเพราะถ้าไปเปิดตัวบทพระราชบัญญัติรถยนต์ข้อหาใช้รถผิดประเภทตามมาตรา21โทษตามมาตรา60เพดานอยู่ที่ปรับไม่เกิน 2,000 บาทส่วนข้อหาลากจูงรถโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกเพดานยิ่งต่ำกว่านั้นอีกตัวเลข 5,000 ต่อข้อหาที่ตำรวจแจ้งเลยเป็นไปได้2ทางทางหนึ่งคือรวมความผิดตัวอื่นเข้าไปด้วยเช่นการใช้รถพ่วงที่ยังไม่ได้จดทะเบียนซึ่งอันนั้นเพดานพุ่งไปถึง 10,000 บาทกับอีกทางคือเป็นการเรียกยอดรวมทั้งก้อนผมเล่าให้ฟังทั้ง2มุมคุณผู้ชมชั่งน้ำหนักเอาเองนะฮะแต่ไม่ว่าจะทางไหนตัวเลขมันก็ยังอยู่ในหลักหมื่นอยู่ดีซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมหลักหมื่นถึงเป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คิดก่อนอื่นมาดูกันที่ตัวคนขับก่อนเพราะรายละเอียดเล็กๆตรงนี้มันบอกอะไรเยอะมากเรานึกภาพนะฮะผู้ชายคนนี้เป็นคนจีนอยู่ในกลุ่มที่รับเหมางานก่อสร้างโรงงานคุมไซต์งานอยู่ที่หนองละลอกแล้วเช้าวันนั้นเขาไม่ได้นั่งอยู่ในออฟฟิศสั่งลูกน้องคนไทยไปรับคนงานเขาลงมาขับเองตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางรถก็รถของฝั่งเขาพ่วงก็ต่อขึ้นมาเองคนงานก็คนงานของเขาไซต์งานปลายทางก็ของเขาคุณผู้ชมเห็นภาพเดียวกับผมไหมนี่มันคือการคุมงานแบบครบวงจรตั้งแต่รับคนขึ้นรถยันปล่อยลงหน้างานไม่ต้องพึ่งใครเหลือสักขั้นตอนแล้ววันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับข้อมูลจากฝั่งวิจัยเศรษฐกิจของธนาคารพาณิชย์บ้านเราชี้ว่าเงินลงทุนจากจีนที่ไหลเข้าภาคก่อสร้างไทยเนี่ยโตปีละราว 20% ในช่วง 5 ปีหลังเพราะอสังหาในจีนเองเจอวิกฤตผู้รับเหมาเลยแตกฝูงออกมาหางานนอกบ้านแล้วพื้นที่ตำบลหนองละลอกที่เป็นฉากของข่าวนี้ก็ไม่ใช่ทุ่งนาธรรมดามันคือที่ตั้งโครงการนิคมอุตสาหกรรม 1,500 กว่าไร่มูลค่าลงทุนหลัก 3,000 กว่าล้านบาทที่ดำเนินการโดยบริษัทร่วมทุนไทยจีนรองรับพื้นที่ EEC เต็มๆพูดง่ายๆก็คือไซต์งานแถวนั้นเนี่ยมันเป็นระบบปิดของมันเองมีนายทุนมีผู้คุมงานมีแรงงานมีรถรับส่งอยู่ในมือฝ่ายเดียวหมดปัญหาคือพอมันปิดขนาดนั้นมาตรฐานข้างในจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คนคุมจะเห็นสมควรไม่มีใครเห็นไม่มีใครทักจนกระทั่งวันหนึ่งมันขับออกมาบนถนนหลวงให้ชาวบ้านเห็นนั่นแหละเรื่องถึงแตกเอาล่ะมาถึงประเด็นที่ผมว่าย้อนแย้งที่สุดของข่าวนี้คุณผู้ชมครับนายจ้างรายนี้ทำถูกในเรื่องที่กฎหมายจับไม่ง่ายที่สุด
นั่นคือเอกสารใบอนุญาตทำงานครบบัตรครบผ่านขั้นตอนนำเข้าแรงงานมาถูกต้องแต่กลับทำผิดในเรื่องที่จับได้ยากที่สุดนั่นคือความปลอดภัยระหว่างทางมันสะท้อนอะไรรู้ไหมฮะมันสะท้อนว่าระบบบ้านเราออกแบบมาให้ตรวจกระดาษได้เข้มมากกรมการจัดหางานเช็คได้ตรวจไซต์งานได้ปรับได้เป็นแสนแต่พอเป็นเรื่องการเดินทางไปทำงานกลับไม่มีเจ้าภาพชัดๆเลยว่าใครต้องดูกรมการขนส่งทางบกดูเรื่องตัวรถตำรวจดูเรื่องจราจรกระทรวงแรงงานดูเรื่องเอกสารแล้วช่วงเวลาที่คนงานนั่งอยู่บนพ่วงห้อยท้ายรถระหว่างบ้านพักกับไซต์งานเนี่ยมันตกอยู่ในรอยต่อที่ไม่มีใครถือธงแรงงานข้ามชาติในไทยตอนนี้มีอยู่ราว4 ล้านคนเมียนมาสัญชาติเดียวก็ปาไปเกือบ3 ล้านแล้วเครือข่ายภาคประชาสังคมเคยแถลงไว้ว่าคนเข้าระบบเยอะขึ้นจริงแต่การบริหารจัดการยังตามไม่ทันขนาดเรื่องประกันสังคมยังเข้าไม่ถึงครึ่งแล้วเรื่องรถรับส่งที่ไม่มีใครนับสถิติเลยเนี่ยจะเหลืออะไรรวมความแล้วก็คือเราภูมิใจว่าจับแรงงานเถื่อนเก่งแต่เราไม่เคยถามว่าแรงงานถูกกฎหมายเดินทางไปทำงานยังไงทีนี้ลองมาดูเรื่องตัวรถกันบ้างเพราะตรงนี้ผมอยากให้ฟังด้วยความรู้สึกของคนขับรถทั่วไปรถ Fortuner ในสเปคโรงงานเขาระบุพิกัดลากจูงไว้ว่าถ้าพ่วงที่ลากมีระบบเบรกของตัวเองลากได้สูงสุดราว 3,100 กิโลแต่ถ้าพ่วงไม่มีเบรกตัวเลขจะร่วงลงมาเหลือแค่750 กิโลเท่านั้น750นะฮะทีนี้คน1คนถ้าตีเฉลี่ย60 กิโล34 คนก็ปาไป2 ตันกว่าแล้วยังไม่นับน้ำหนักตัวพ่วงเปล่าๆอีกโอ้โหมันเกินไปเท่าไหร่แล้วทีนี้แล้วน้ำหนักที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งเหมือนถุงปูนด้วยมันเป็นคนที่ขยับได้เอนตัวได้เวลารถเลี้ยวน้ำหนักมันเทไปข้างเดียวกันหมดในทางวิศวกรรมเขามีอาการที่เรียกว่าพ่วงสายคือพ่วงมันเริ่มแกว่งซ้ายขวาเองตอนความเร็วสูงหรือตอนโดนรถบรรทุกใหญ่แซงแล้วลมตีเข้าข้างกับอีกอาการคือพ่วงพับภาษาช่างเขาเรียกแจ็คไนฟ์คือเวลาเบรกแรงๆแล้วล้อล็อกพ่วงมันจะเหวี่ยงมาพับเข้ารารถลากกวาดขวางถนนไป 2-3 ช่องจราจรในพริบตาทีนี้ลองเอา2อาการนั้นไปวางบนถนน3143ซึ่งเป็นเส้นบ้านค่ายหนองละลอกมีรถบรรทุกมีรถพ่วงของโรงงานในเขต EEC วิ่งกันทั้งวันถ้าวันนั้นเกิดพ่วงพับขึ้นมาคน34คนไม่มีอะไรยึดเลยสักอย่างจะปลิวลงถนนพร้อมกันแล้วรถบรรทุกที่ตามมาข้างหลังด้วยความเร็ว780เบรกไม่ทันแน่นอนนี่ไม่ใช่ผมนั่งคิดเอาเองนะครับของจริงเคยเกิดมาแล้วเมื่อปลายปี2568ที่ปทุมธานีรถกระบะขนแรงงานเมียนมาเสียหลักตกคลองเสียชีวิต6คนบาดเจ็บอีก7รูปแบบเดียวกันเป๊ะคือขนคนแบบไม่มีที่นั่งไม่มีเข็มขัดแค่คนละคันเท่านั้นเองผมนั่งอ่านข่าวเก่าอันนั้นแล้วกลับมาดูภาพพ่วงที่ระยองบอกตรงๆว่าใจหายอยู่เหมือนกันทีนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าน่าคิดที่สุดแล้วเป็นคำถามที่คนทำธุรกิจเขาคิดกันจริงๆค่าปรับ 10,000 บาทมันแพงหรือถูกสำหรับผู้รับเหมาลองคำนวณกันแบบบ้านๆถ้าจะทำให้ถูกต้องเขาต้องเช่ารถรับส่งพนักงานหรือรถ2แถวที่จดทะเบียนถูกประเภทคนงาน34คนก็ต้องใช้อย่างน้อย1คันใหญ่ๆหรือรถเล็ก2-3 คันเท่าที่ราคาตลาดรับส่งพนักงานเขาคุยกันค่าเหมารายเดือนต่อคันมันอยู่หลักหลายหมื่นบาทขึ้นไปยังไม่รวมค่าคนขับที่ต้องมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะไม่รวมประกันไม่รวมค่าน้ำมันแปลว่าอะไรฮะแปลว่าต่อให้โดนจับปรับทุกเดือนละหมื่นมันก็ยังถูกกว่าการทำให้ถูกกฎหมายอยู่ดีนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าค่าปรับกลายเป็นแค่ต้นทุนอย่างหนึ่งของการทำธุรกิจไม่ได้เป็นบทลงโทษอีกต่อไปมันกลายเป็นค่าผ่านทางที่จ่ายแล้วขับต่อได้ซึ่งพอมันถูกขนาดนี้ผมมองว่าจะไม่มีผู้รับเหมาเจ้าไหนยอมเปลี่ยนพฤติกรรมหรอกครับนอกจากรัฐจะไปแตะจุดที่เจ็บจริงเช่นสั่งหยุดใช้รถยึดพ่วงเพิกถอนสิทธิการจ้างแรงงานต่างด้าวของนายจ้างรายนั้นหรือโยงไปถึงใบอนุญาตของผู้รับเหมาโดยตรงอันนั้นแหละถึงจะสะเทือนส่วนอีกด้านที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆใครจ่ายพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถตัวประกันภาคบังคับที่เราเรียกกันสั้นๆว่าพรบเนี่ยเขาจะดูแลผู้ประสบภัยก่อนโดยไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดอันนี้ดีแต่ปัญหาคือวงเงินมันมีเพดานฝั่งประกันภาคสมัครใจทางคปภ.เพิ่งปรับเกณฑ์ให้ความคุ้มครองบุคคลภายนอกไม่น้อยกว่า20 ล้านบาทต่อครั้งมีผลตั้งแต่ต้นปีนี้ฟังดูเยอะนะแต่ลองหารด้วยคน34คนดูสิฮะเฉลี่ยแล้วตกคนละไม่ถึง 600,000 ซึ่งถ้าเป็นเคสอาการหนักนอน ICU ผ่าตัดหลายรอบเงินก้อนนั้นหมดเร็วกว่าที่คิดมากแล้วยังมีปมอีกชั้นนะครับรถที่ดัดแปลงพ่วงที่ไม่ได้จดทะเบียนใช้ผิดประเภทพอถึงเวลาเคลมประกันภาคสมัครใจจริงๆบริษัทประกันเขามีสิทธิ์ยกข้อต่อสู้ได้ทั้งนั้นสุดท้ายส่วนที่ขาดจะไปตกอยู่กับใครก็ตกอยู่กับโรงพยาบาลรัฐในพื้นที่กับมูลนิธิกู้ภัยที่ต้องระดมรถมาลากคนออกจากซากกับงบสาธารณสุขของจังหวัดระยองที่เก็บภาษีมาจากคนไทยนี่แหละคุณผู้ชมเห็นภาพยังต่อให้คนเจ็บเป็นแรงงานต่างชาติคนที่ต้องแบกภาระตอนท้ายก็คือระบบของเราทีนี้ขอพูดถึงประโยคที่ผู้ประกาศเขาเอามาตบท้ายข่าวหน่อยประโยคที่ว่าที่นี่ประเทศไทยไม่ใช่เขมร
ผมเข้าใจว่าทำไมคนถึงพูดแบบนั้น เพราะภาพรถบรรทุกเปิดโล่งขนคนงานโรงงานนั่งยืนกันเต็มคันเนี่ย มันเป็นภาพที่เห็นจนชิ้นตาในกัมพูชา แล้วมันก็ไม่ใช่ภาพที่ไม่มีราคาต้องจ่ายด้วย เมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เอง สำนักข่าว AP รายงานว่าอุบัติเหตุ 2 เหตุในวันเดียวที่กัมพูชาฆ่าชีวิตคนงานโรงงานตัดเย็บไป 14 คน บาดเจ็บอีก 79 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ต้นเหตุก็คือรถบรรทุกเปิดที่ไม่มีบอกให้นั่ง คนต้องยืนไปตลอดทาง ปีที่แล้วทั้งปีเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรไป 1,400 กว่าคน สิ่งที่คนไทยกลัวเลยไม่ใช่เรื่องเชื้อชาติของใคร แต่มันคือความกลัวว่ามาตรฐานแบบนั้นกำลังถูกยกมาวางบนถนนบ้านเรา โดยผู้รับเหมาที่มาจากที่อื่น แล้วคิดว่าถนนไทยก็คงเหมือนกัน คือขนแบบไหนก็ได้ ถ้าโดนจับก็จ่ายไป เรื่องนี้ผมให้เครดิตชาวบ้านระยองเต็มๆนะฮะ ถ้าวันนั้นไม่มีใครโทรแจ้ง รถคันนั้นก็คงวิ่งเข้าไซต์งานไปตามปกติ วิ่งอย่างนั้นทุกเช้าทุกเย็น จนกว่ามันจะมีวันที่มันไม่ถึงขี้หมาย คุณผู้ชมครับ ถ้าใครขับรถอยู่แถวบ้านค่าย ปลวกแดง นิคมพัฒนา หรือเส้นทางเข้าออกนิคมอุตสาหกรรมแถวระยอง ชลบุรี แล้ววันไหนเห็นรถเก๋งหรือรถกระบะลากพ่วงมีคนนั่งห้อยท้ายมาแบบนี้อีก อย่าคิดว่าเดี๋ยวคงมีคนอื่นแจ้ง แล้วอย่าขับตามหลังใกล้ๆเด็ดขาด ถอยห่างไว้ก่อน แล้วโทร 1919 หรือแจ้งโรงพักในพื้นที่ไปเลย เพราะสายเดียวแบบที่ชาวมั่นระยองโทรไปเมื่อวันก่อน มันหยุดรถคันนั้นได้จริง และคน 34 ชีวิตบนพ่วงคันนั้นก็ได้กลับบ้านครบทุกคน